สำหรับ Lit Entertainment ก็เป็นค่ายเพลงที่เราเจาะไปที่กลุ่มวัยรุ่นเป็นหลักครับแต่ Lit ยังไม่เคยมีบอยแบนด์มาก่อนมันเลยเป็นการรอคอยของแฟนๆแล้วก็รอเมื่อไหร่ Lit จะเดบิวต์ศิลปินกลุ่มที่เป็นผู้ชายออกมาเรายังไม่เคยมีศิลปินที่ซ่ามาก่อนจุดเริ่มต้นในการทำศิลปินในค่าย Lit ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือเราอยากทำศิลปินที่แข็งแรงสามารถทำให้โชว์น่าดูน่าฟังได้มันเลยเป็นความรู้สึกที่แบบอยากให้เด็กๆทุกคนอ่ะเก่งสิ่งหนึ่งที่เราเน้นคือความเป็นธรรมชาติแล้วก็เคมีของคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน9คนก็ค่อนข้างที่จะมีเคมีที่ค่อนข้างจะเข้ากันได้ดีแล้วก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนที่มองเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะก็เป็นเคมีที่น่าสนใจเพราะว่าน้องๆเองแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ของตัวเองที่แตกต่างกันจนกระทั่งปีนี้แหละเราก็รู้สึกว่าน้องๆที่เรามีเขาก็แข็งแรงขึ้นแล้วนะงั้นเรามาทำอะไรกันสักอย่างเถอะเพื่อให้มันเกิดบอยแบนด์บอยกรุ๊ปวงแรกของ Lit Entertainment สักทีคิดว่าหลังจากที่เราได้เห็นสมาชิกที่เป็นเทรนนีทั้ง9คนของค่าย Lit มาเป็นระยะเวลานานแล้วเหมือนกันบางคนก็อยู่มาหลายปีบางคนก็เพิ่งเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่คือ9คนที่เป็นเทรนนีของ Lit Entertainment แล้วผมคิดว่าณตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะได้ขึ้นไปอยู่บนสเตจครับแล้วก็ไปแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักพวกเขาในฐานะ9เทรนนีจาก Lit Entertainment ครับ ก็แรงไม่ต้องลังเล Ace it up Come with us it's time to play ความฝันที่มีมันจะอีกไกลเท่าไรไม่เป็นไร We'll be okay วางเดิมผ่านไปกันในสุด I'm all in it's time to make มันจะแพ้จะชนะให้มันรู้กันไป It's calling my name It's calling my name Let's get it on ก็เรา full house full heart Let's go ที่เรามันสุดเกินใครต้องแลกเท่าไรไม่กลัว full house full heart Let's go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวทาดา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  two houses one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว Full house on the hands ไม่มีคิดเยอะไปคว้าฝันใกล้ฉันมาพิชิตเธอ Never say any limit you will roll in the big pack dick 'cause the lit you will risk Let's do it for life ทั้งที่ก็ทำไม่ถึงเล่นให้ใหญ่อะ Raise it up we survive showing up people go face it to right วางเดิมพันไปกันในสุด I'm all in it's time to make it call จะชนะให้มันรู้กันไป It's calling my name It's calling my name Let's get it on ก็เรา full house full heart Let's go ใจเรามันสุดเกินใครต้องแลกเท่าไรไม่กลัว full house full heart Let's go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้า
ก็เราอะ full house full heart let's go ใจเรามันสุดเกินใครต้องแลกเท่าไรไม่กลัว full house full heart let's go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวเธอนะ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  two houses one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว Full house on the hands ไม่คิดเยอะแต่ความฝันใกล้ฉันมันไม่ชิดฮะ Never stand in the mid yeah we roll into big park มีคนจะเล่น yeah we wrestler two houses one heart we go คงต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวและนี่คือ Full House ทีมซองจากเทรนนีทั้ง 9 คนของเราครับ เมื่อกี้โชว์ได้สุดยอดมากๆ เก่งมากครับ เก่งมากค่ะ ผมแจ็คกี้และพี่มางขอเป็นตัวแทนรุ่นพี่ทีป๊อปนะครับ ผมฝากน้องๆไว้กับทุกคนด้วยนะครับ ผมในรายการ Two Houses 2 บ้าน 1 ฝันนะครับผมซึ่งจากระยะเวลาการฝึกซ้อมเนี่ยเราฝึกซ้อมกันมานานหลายปี อยากจะถามความรู้สึกน้องๆหน่อยครับผมว่าตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่านี่ก็ใกล้ถึงความฝันของเราแล้วเนาะใกล้จะได้เดบิวต์แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ ครับก็กันดั้มนะครับรู้สึกว่าตอนนี้เราไม่ใช่แค่เทรนนีแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราเนี่ยครับพร้อมแล้วครับที่จะเป็นศิลปินที่ออกไปโลดแล่นบนข้างนอกครับให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็ชื่นชอบพวกเรานะครับ ผมว่ามันใกล้กว่าที่ผมคิดมากครับใกล้แล้วก็ใกล้มากกว่าทุกครั้งที่มีนะครับ มันเหมือนแบบโอกาสอยู่ข้างหน้าแบบข้างหน้าเลยมันคือจะตัดสินเราแล้วว่าเราจะสามารถเป็นศิลปินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกกดดันครับพอขึ้นไปอยู่บนนั้นจริงรู้สึกว่าแบบอ๋อมันใช่มันแบบนี้แหละมันสนุกมันอยากแบบทำต่อยังไม่อยากลงเวทีอะไรแบบเนี้ยครับรู้แล้วว่าทำอันเนี้ยอีกเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วก็จบตึ้งอันเนี้ยก็คือจะเป็นตัวตัดสินแหละว่าจะได้เดย์หรือไม่ได้เดย์เพราะที่ผ่านมาเหมือนแบบมันไม่มีจุดหมายครับว่าจะได้เดบิวต์เมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับบุญก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนที่เมลเลยครับก็รู้สึกว่าผมsatisfy หรือพึงพอใจกับตัวเองในระดับหนึ่งแล้วที่ผมได้ร้องเพลงได้มีเวทีเป็นของตัวเองแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าผมได้มีเดบิวต์ชื่อเป็นของตัวเองดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองแล้วก็ทุกคนนะครับที่ร่วมกันอดทนผ่านทุกๆอย่างมาด้วยกันนะครับภูมิใจครับแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับที่ได้ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งมาอยู่บนเวทีแห่งนี้รายการแห่งนี้นะฮะก็ชาเลนจ์ตัวเองมากๆเลยมันเป็นโอกาสที่ดีมากของแบบพวกเราหลายๆคนที่ได้มายืนอยู่บนเวทีแล้วก็ได้ทำตามความฝันของพวกเราก็ขอบคุณมากเย่ครับเย่มันคงไม่ไกลจริงๆครับเหมือนแค่รอแค่เปิดประตูแล้วก็ก้าวไปแค่นิดเดียวเลยครับเปิดประตูแล้วก็ก้าวออกไปก็คือที่ของเราแล้วครับต้องลองเสี่ยงดูจะแน่แค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวเย้ เย้ขอเสียงให้น้องๆหน่อยครับ เก่งมากนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ในวันนี้เนี่ยเรามีโปรดิวเซอร์เรียกได้ว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเลยแล้วกันนะคะในวันนี้ที่จะมาร่วมเป็นสักขีพยานในการเริ่มต้นที่สำคัญของน้องๆของพวกเราค่ะเริ่มที่ท่านแรกนะคะพี่โดมค่ะ Managing Director ของค่าย Lit Entertainment ค่ะสวัสดีครับท่านที่2นะครับพี่มุกนะครับ Managing Director ของ Lit Entertainment ครับพี่เฟิร์นค่ะ Assistant Artist Management Department Manager ของ Lit Entertainment ค่ะพี่ไฮายธันวาหรือว่าพี่ไฮายเปเปอร์เพลนนะครับสุดยอดศิลปินและโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงให้กับศิลปินทีป๊อปมากมายหลายท่านมากๆนะครับผมรวมถึงเพลง Full House ทีม2ของรายการนี้ด้วยครับหล่อมากนะคะวันนี้คุณธันวา และคนสุดท้ายค่ะคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศิลปินรุ่นพี่ทีป๊อปผู้โด่งดังและเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้กับน้องๆเทรนนีแล้วก็น้องๆอีกหลายๆคนเลยค่ะพี่ปอร์เช่ศิวกรค่ะโห
เขาเป็นแรงบันดาลใจให้ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยครับผมแล้วก็อยากจะเท่เท่าพี่เขาบ้างตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับที่เราจะได้เข้าสู่ช่วงเวลาของการเดบิวต์บอยกรุ๊ปวงแรกของ Lit Entertainment นะครับซึ่งก่อนอื่นเลยพี่โดมมีเรื่องสำคัญนะครับที่จะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบก่อนที่เราจะเข้าสู่ Two Houses กันอย่างเป็นทางการนะครับครับผมก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณนะครับน้องๆทุกคนจริงๆขอบคุณมากๆที่ทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับการเทรนมาหลายๆคนก็หลายปีเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เทรนเนี่ยพี่ๆทุกคนก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆเนาะแล้วก็สำคัญเลยคือเห็นถึงมิตรภาพที่ทุกคนก็พยายามช่วยเหลือกันผลักดันกันจนมาถึงวันนี้ได้นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้คือวันสำคัญนะครับแล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆที่ค่ายลิทก็จะเดบิวต์บอยกรุ๊ปนะครับเข้าสู่วงการทีป๊อปเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับพี่ๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็พยายามตั้งใจสุดๆนะครับเพื่อที่จะคัดเลือกนะครับบอยกรุ๊ปครั้งนี้ให้เหมาะสมที่สุดแล้วก็เป็นที่รักของผู้ชมทุกคนนะครับแต่ก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้นนะครับพี่มีเรื่องสำคัญ2เรื่องอยากจะบอกกับน้องๆนะครับเรื่องที่1ถึงแม้ว่าพวกเราจะเทรนมาด้วยกันทั้ง9คนนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้เดย์ด้วยกันนะครับเพราะว่าจำนวนสมาชิกของบอยกรุ๊ปในครั้งนี้นะครับมีไม่ถึง9คนแปลว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้9คนนี้จะมีบางคนไม่ได้เดบิวต์นะครับและเรื่องที่2ครับจำนวนสมาชิกใน Two Houses จะไม่ได้มีแค่9คนนี้ครับเพราะเราจะมีเทรนนีน้องใหม่เพิ่มเข้ามาอีก5คนรวมเป็น14คนและทั้ง14คนนี้มีสิทธิ์เท่ากันครับที่จะได้เดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปวงแรกของ Lit Entertainment มันก็ตกใจแล้วมันก็รู้สึกเซอร์ไพรส์อยู่ครับผมว่ามันก็มาอีก5กลายเป็น14เลยนี่นาอะไรเงี้ยครับคงอยากให้ทุกคนที่เทรนด้วยกันมาอยากให้ได้เดทด้วยกันหมดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในหลักความเป็นจริงมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะเขาบอกไปแล้วแบบผมแบบรู้สึกว่ายากแล้วมา5คนผมเลยแบบเครียดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มันตื่นเต้นขึ้นเหมือนมันเป็นทั้งแรงฮึดแล้วก็รู้สึกหวั่นๆจะทำให้เพื่อนเราจะยิ่งไม่ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นเลยจริงๆแล้วเรามองว่า9คนนี้โดยรวมภาพรวมดูค่อนข้างจะเข้ากันแล้วก็เป็นเคมีที่น่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราไปมองอินดีเทลมันก็อาจจะอยู่นิดหน่อยว่าหรือว่าจริงๆแล้วมันยังสามารถที่จะเขย่าให้เกิดเคมีที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมได้อีกอะไรเงี้ยค่ะบอยกรุ๊ปเบอร์แรกของ Lit Entertainment มันต้องเกิดจากความพยายามมันน่าจะต้องเกิดจากความบากบั่นความตั้งใจลงไปถึงบอยกรุ๊ปเบอร์แรกของเรามุกรู้สึกว่าอยากให้แบบน้องได้มันมาแล้วรู้สึกว่าearn it อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองเฟ้นหาเคมีใหม่ๆที่เรามองว่ามันอาจจะยังไม่มีในกรุ๊ปนี้ปีนี้เนี่ยเราไปเจอเด็กที่น่าสนใจมาอีก5คนนะครับจากการออดิชั่นทั้งหมดการมีอีก5คนซึ่งเราไม่รู้หรอกนะว่าจริงเขาก็เก่งกันมากๆมันจะเกิดเป็นส่วนผสมใหม่ที่มันน่าสนใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่านี่ก็น่าจะเป็นอีก5คนที่ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกันถ้าเราจะเลือกมาเป็น1ในสมาชิกบอยกรุ๊ปของเราอย่างที่พี่โดมได้แจ้งไปนะครับผมผู้ที่จะมาเข้าช่วงชิงตำแหน่งการเดบิวต์ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่9คนแต่เป็นทั้งหมด14คนเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ขอเชิญน้องๆเทรนนีทั้ง9คนนะครับไปที่สแตนเทรนนีก่อนได้เลยครับหลังจากลงจากเวทีทุกคนเงียบกันนะทุกคนดูออกนะฮะต่อให้จะคุยกันแต่มันไม่เหมือนเดิมนะมันหนักใจ นั่นแหละครับมันกลุ่มมันกดดันมันหลายๆอย่างเลยครับLet's get it on, go round full house, full heart. Let's go. ใจเรามันสุดกันใครต้องแลกเท่าไรไม่กลัว Full house,
จำนวนสมาชิกใน Two Houses จะไม่ได้มีแค่ 9 คนนี้ครับ เพราะเราจะมีเทรนนีน้องใหม่เพิ่มเข้ามาอีก 5 คน รวมเป็น 14 คน และทั้ง 14 คนนี้มีสิทธิ์เท่ากันครับ ที่จะได้เดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปวงแรกของ Lit Entertainment และขอเชิญเทรนนีสมาชิกใหม่ของ Two Houses ทั้ง 5 คนบนเวทีได้เลยครับ คิน อินทวิทย์ แพทเทิร์น ภูมิถิ่น สมาร์ท และนี่คือ performance แรกของพวกเขา Full House ค่ะ Hey what's up กลัวอะไรไม่ต้องลังเล Hey sit up Come with us it's time to play ความฝันที่มีมันใจไกลเท่าไรไม่เป็นไร we'll be okay วางเดิมพันไปกันที่สุด I'm all in it's time to make มันจะพาจะชนะให้มันรู้กันไป It's calling my name It's calling my name Let's get it on ก็เรา full house full heart Let's go ใจเรามันสุดกันใครต้องแลกเท่าไรไม่กลัว full house full heart Let's go คงต้องลองเสียงดูจะหนีแค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวจาดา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  Two houses one heart we go คงต้องลองเสียงดูจะหนีแค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว Full house on the hands ไม่มีคิดเยอะไปคว้าฝันใกล้ฉันมาไปชิดเหอะ Never stand in the mid yeah we roll to pit พาร์ทนี้ก็จะ lead yeah we wrestler Let's do it for life ทำจนที่กระทำไปถึงเล่นให้ใหญ่ yeah Raise it up we survive showing off all the friends in tonight วางเดิมพันไปกันที่สุด I'm all in it's time to make มันจะแพ้จะชนะให้มันรู้กันไป It's calling my name It's calling my name Let's get it on ก็เรา full house full heart Let's go ใจเรามันสุดกันใครต้องแลกเท่าไรไม่กลัว full house full heart Let's go คงต้องลองเสียงดูจะไหนแค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวจาดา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  Two houses one heart we go คงต้องลองเสียงดูจะไหนแค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว ดีครับดีว้าวครับไวบ์โดยรวมมันดีมากเลยครับแล้วก็ performance ก็แบบดีกว่าที่คิดไว้ว่าในระยะเวลาเท่านี้ครับรู้สึกมันดีกว่าที่คิดไว้มากแล้วแต่ละคนดูมีเสน่ห์แล้วก็มีความมั่นใจมากเลยครับ ก็เรา full house full heart Let's go ใจเรามันสุดกันใครต้องแลกเท่าไรไม่กลัว full house full heart Let's go คงต้องลองเสียงดูจะไหนแค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัวจาดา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  Two houses one heart we go คงต้องลองเสียงดูจะไหนแค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว Full house on the hand ไม่มีคิดเยอะมีความฝันใกล้ฉันมาไม่ชิดฮะ Never stand in the mid yeah we roll to pick พาร์ทนี้ควรจะ lead yeah we wrestler Two houses one heart we go คงต้องลองเสียงดูจะไหนแค่ไหนก็เข้ามาไม่กลัว
เก่งครับพี่เขาเก่งแบบหมายถึงว่าเก่งมากจากเห็นครั้งแรกแล้วตกใจเลยว่านี่ครั้งแรกของทุกคนเราแต่ว่ามันออกมาดีครับ โอ้เด็กใหม่สามารถทำได้ถึงขนาดนี้ในระยะเวลาเท่านี้เลยเหรออะไรเงี้ยมันว้าวครับ จากที่พี่โดมได้เกริ่นไว้นะครับ นับจากนี้จะเป็นเวลา challenge สู่ความฝันของน้องๆทุกคนนะครับผมเพราะว่าเทรนนีในบ้าน Two Houses ทั้งหมด 14 คนจะได้เดบิวต์เป็นบอยกรุ๊ปวงแรกของ Lit Entertainment เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งจำนวนที่จะได้เดบิวต์นั้นก็คือผมไม่รู้เลยอ่ะส่วนตัวผมคิดว่าค่าเดย์9 คนมันน่าจะเยอะไปน่าจะ9หรือเปล่าในใจก็คง7 ถึง 9 คนคิดว่าเดบิวต์เป็นกลุ่มได้เดบิวต์กับเพื่อนๆที่เทรนมาด้วยกันมากกว่าครับ 7 คนครับมันกดดันเขาพูดปุ๊บทั้งห้องเงียบแล้วก็ทุกคนหน้าแบบดิ่งดาวกันหมดแล้ว ช็อกครับช็อกแบบไม่อยากให้ในวงสักคนออกมันหนักกว่าที่เราเคยผ่านมาอีก 7 คนนะคะก็คือครึ่งหนึ่งของทั้ง14 คนตรงนี้เลยใช่ถามทั้ง5 คนก่อนเลยดีกว่าค่ะในฐานะที่เราเป็นสมาชิกใหม่เนาะที่จะเข้ามา challenge การเดบิวต์ครั้งนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับส่วนตัวผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆส่วนตัวผมเลยไม่ได้เป็นคนที่เต้นเก่งมากตั้งแต่แรกเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ใหม่มากสำหรับผมรู้สึกว่าอยากจะเติบโตมากขึ้นเพราะผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็คือการเติบโตอย่างหนึ่งรู้สึกตื่นเต้นก็มีแอบกดดันนิดนึงนะครับแต่ว่าก็พอได้ลองเต้นได้ลองเอ็กซ์ไซส์อะไรกับเพื่อนดูก็สนุกครับจริงๆก็แอบตื่นเต้นอยู่ครับแต่ก็เตรียมใจมาแล้วว่าจะต้องเจอคนใหม่ๆอะไรก็ต้องปรับตัวเข้ากันกับเพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็กดดันตัวเองมากๆครับในเมื่อเราเป็นน้องใหม่อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าต้องพุชตัวเองให้เท่ากับพี่ๆที่เขาฝึกมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องปักปั่นสู้ไปครับผมตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็กดดันด้วยครับนอกจากที่จะเป็นน้องใหม่แล้วก็ยังเป็นรู้สึกว่าจะเป็นน้องเล็กสุดใน5 คนนี้ด้วยใช่ครับตอนแรกอ่ะผมคิดไว้แล้วเด็กสุดแน่เลยอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบวางตัวกับพี่เขาดีๆหน่อยนะเดี๋ยวพี่เขาไม่ชอบเราใช่และสำหรับเทรนนีที่เทรนด้วยกันมาทั้ง9 คนล่ะครับเพื่อนๆของเราที่เทรนด้วยกันมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เดบิวต์กับเราแล้วและอีกทั้งยังมีเพื่อนใหม่ที่อาจจะทำให้เราไม่ได้เดบิวต์อีกด้วยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับครับโอ้แรงมากครับขอโทษครับมันเป็นสคริปต์ครับมันเป็นสคริปต์ผมไม่ผิดครับผมไม่ผิดผมตกใจรู้สึกว่ายากแล้วมา5 คนพวกผมอยู่กันใช่ไหมครับ3 ปีกว่าจะเป็นทีมกันก็คือเป็น3 ปีแต่เขาแบบ1 เดือนเขาเป็นทีมกันแล้วครับพวกเราสู้กันมาเยอะครับแบบว่าโดนหลายๆอย่างแบบสู้มาด้วยกันครับแล้วก็ทำอะไรต่างๆมาด้วยกันไม่เป็นไรมาด้วยกันครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆแล้วก็หลายๆคนได้เดบิวต์ไปด้วยกันอยากเห็นทุกคนเดินไปข้างหน้าประสบความสำเร็จด้วยกันครับเพราะว่าแบบพวกเราตั้งใจกับตรงนี้มากครับแล้วก็ตั้งใจทำมันสุดๆทุ่มเททุกอย่างให้กับตรงนี้สุดๆเลยครับก็อยากเห็นเพื่อนๆทั้งหมดแล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยครับได้เดบิวต์ไปด้วยกันด้วยครับโอ้เศร้าครับเซ็งมันจะเป็นยังไงบ้างนะเราจะสนุกไหมอะไรเงี้ยครับทำงานกับคนใหม่จะเป็นไงบ้างผมก็จะชอบกังวลเรื่องนี้ความรู้สึกแท้จริงที่เกิดขึ้นคือมันต้องมีการแย่งชิงครับแน่นอนครับว่าสิ่งนี้คือการแข่งขันแน่นอนสำหรับผมตอนนั้นแล้วก็ส่วนพวกเรา9 คนไม่ค่อยอยากจะนึกไปถึงตอนอยากขอลงมันคงจะใจสลายนะครับทุกคนเราเห็นความพยายามทุกคนแบบมากันตลอดอะครับแล้วเหมือนพอมันรู้ว่ามันจะต้องมีคนที่ไม่ได้ไปด้วยกันมันก็จะรู้สึกสะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เห็นหน้าค่าตากันทุกวันเลยอะไรอย่างงี้มันก็เหมือนแบบว่าบางทีมันซ้อมจนถึงดึกดื่นอะไรอย่างงี้ผมไปนอนบ้านญาติอะไรเงี้ยครับบางทีแบบมันมีอาทิตย์บางอาทิตย์แบบเจอหน้าเพื่อนบ่อยกว่าเจอหน้าแม่อีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่ายิ่งกลายเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ายังไงก็ตามก็อยากให้ทุกคนไปด้วยกันครับผมก็ไม่อยากเสียใครไปครับแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้เดย์หมดทุกคนแต่ถ้ามันทำไม่ได้ก็คงต้องทำใจครับผมช็อกครับช็อกแบบไม่อยากให้ในวงสักคนออกเลยครับผมรักมากๆกว่าพวกผมจะพัฒนาและแข่งขันเรื่องเต้นหรือว่าเรื่องเสน่ห์หรือเรื่องร้องอะไรของตัวเองออกมาได้ขนาดนี้พวกผมผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆครับมันก็พูดไม่ถูกอะคือแบบว่าด้วยความที่ว่า7คนเนี่ยมันต้องมีคนหายไปมันก็ไม่โอเคอย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกตุ่นๆน้อยๆฮะทุกคนเริ่มเครียดทุกคนเริ่มกดดันนะเพราะว่านั่นแหละเขาบอกจำนวนคนแล้วมันก็ต้องมีการแข่งขันก็คงรู้สึกเศร้าครับแต่ก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนแล้วก็ตัวผมเองก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับอีกอย่างหนึ่งคือผมตกใจมากที่ผมเจอเพื่อนผมบนเวที คนไหนเอ่ย คินครับแบบว่า คิน ผมเซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าจะมาเจออีกทีบนเวทีนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาร่วมรายการนี้ด้วยครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นคินเต้นเท่าไหร่แต่ว่าก็เห็นเต้นใน IG อยู่บ้าง Challenge แรกในสเตจที่ 1กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ แค่เพียงจะชวนเธอมามองตาแล้วทีดีธาดาไม่ได้ครั้งรักแต่ฉันว่าฉันคลั่งไคล้เธอ พี่คิดว่าจุดสำคัญของวันนี้เลยคือคอนโทรลเสียงไม่ค่อยได้ละกันChallenge แรกในสเตจที่ 1กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับโดยเทรนนีทั้ง14คนจะถูกรีเซ็ตไม่มีทั้งกรุ๊ป9และกรุ๊ป5ทั้ง14คนจะต้องแสดงความสามารถของตัวเองในเพลงที่ตัวเองถนัดทั้งคิดโชว์ร้องและเพอร์ฟอร์มทีละคนโดยพี่พีดีทั้ง5คนนะครับจะประเมินและให้คะแนนเพื่อจัดลำดับแรงกิ้งทั้ง14ลำดับครับสำหรับเกณฑ์จริงๆก็เราก็จะเจาะไปทุกๆมิติเลยครับเพราะว่าแค่ร้องแค่เต้นมันอาจจะยังไม่พอมันอาจจะต้องมีการผูกเรื่องราวดีไซน์เรื่องราวทั้งหมดดีไซน์ไดนามิกของโชว์เพื่อให้ทั้งโชว์เนี่ยมันเป็นความน่าประทับใจตั้งแต่ต้นจนจบกรรมการเองก็จะประเมินว่าใครที่มีเก่งทั้งในเรื่องสกิลทั้งในเรื่อง Star Quality หรือความเป็นศิลปินรวมไปถึงการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าด้วยมากที่สุดนี่แหละอาจจะช่วยทำให้ทุกๆคนน่ะสามารถดึงความสเปเชียลบางอย่างที่ตัวเองบางครั้งอาจจะยังไม่กล้าที่จะปล่อยมันออกมาแล้วเราอาจจะเจอสิ่งนั้นและน้องๆเองก็ได้รับประสบการณ์ที่สามารถเอามาช่วย develop ตัวเองได้เพิ่มขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะและแน่นอนค่ะว่าลำดับ ranking ในรอบนี้เนี่ยเราก็จะมี benefit ในการเข้าสู่บ้าน Two Houses อย่างแน่นอนต่อไปนะคะจะเป็นการขึ้นโชว์แสดงความสามารถค่ะโดยเราจะเรียงลำดับตามอายุจากคนที่อายุมากที่สุดไปอายุน้อยที่สุดค่ะซึ่งคนแรกก็คือกันดั้มค่ะกันดั้มเป็นหนึ่งคนที่คาแรคเตอร์ชัดมากแล้วก็สามารถทำได้ทั้งร้องและเต้นแต่จุดที่น่าสนใจมากๆของน้องคือธรรมชาติที่น่ารักของเขาและแพชชั่นที่เขามีต่อสิ่งนี้ก็ต้องรอดูค่ะว่าโจทย์เนี้ยเขาจะสามารถโชว์เสน่ห์ของเขาอะให้ทุกคนได้เห็นเหมือนที่สมกับความพยายามที่เขาแบบทำมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ได้ไหมค่ะสวัสดีครับกันดั้มครับระยะเวลาการเทรน3 ปี 2 เดือนครับแค่เพียงจะชวนเธอมามองตาแล้วทีดีธาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาแล้วทีดีธาดาไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวเราก็โดนต้องมนตอนที่เธอมองมาไม่ได้เจอมันนานคนที่ดูเข้าตาที่เธอทำแววตาแบบนี้เธอตั้งใจหรือเปล่าเธอคิดไว้หรือเปล่ารู้ไหมว่าการที่จะมาแล้วแบบนี้มันไม่ดีรู้ไหม
ต้องการเล่นแบบนี้ก็ยังดีแต่ว่าเธอพร้อมไหมแค่เพียงจะชวนเธอมามองตาแล้วทีดีทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาแล้วทีดีทาดาไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวอู้ว้าวอู้อู้ว้าวอู้อู้แค่เพียงจะชวนเธอมามองตาแล้วทีดีทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราแค่เพียงจะชวนเธอมามองตาแล้วทีดีทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาแล้วทีดีทาดาไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวอู้ว้าวสวัสดีครับกันดั้ม สวัสดีครับ พี่ว่าเครื่องติดช้าไปหน่อยสำหรับพี่เพราะว่าสังเกตเห็นอาการความตื่นเต้นได้แล้วก็เรายังควบคุมมันไม่ค่อยได้ในช่วงแรกคือมันมีอาการเพลียต่ำตลอดในช่วงแรกๆเลยครับแล้วก็เริ่มเห็นอาการที่แรงหมดด้วยในช่วงฮุก2คือเต้นเริ่มไม่ค่อยขยับแล้วเพราะฉะนั้นต้องฟิตมากกว่านี้นิดนึงนะครับทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อจะได้โฮทั้งหมดได้แล้วก็สำคัญเลยคืออย่าใช้เวลาในการสตาร์ทเครื่องตัวเองนานขนาดนั้นไม่งั้นมันจะไม่ทันเพราะว่ากว่าที่จะรู้สึกว่ามันคือครึ่งหลังไปแล้วแล้วมันอาจจะไม่ทันก็ได้โชคดีครับขอบคุณครับ พี่เฟิร์นนะคะ เอาข้อที่ดีก่อนวันนี้พี่คิดว่าวันนี้ดูแสดง feeling แสดง charisma ของตัวเองออกมาได้ดีแต่ว่าข้ออื่นๆน่ะพี่คิดว่าจุดสำคัญของวันนี้เลยคือ control เสียงไม่ค่อยได้ละกันแล้วก็ปกติเราเองอ่ะเป็นคนที่ move ได้ค่อนข้างคมแต่ว่าวันนี้มันค่อนข้างจะแตะท่าละกันพี่คิดว่าน่าจะเซฟเพื่อให้ร้องได้จนจบเนาะแล้วก็ตัวเสียงเองก็ยัง control ได้ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรจะเป็นเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยนะคะถ้าผมให้เป็นเปอร์เซ็นต์ผมรู้สึกว่า70แล้วกันครับรู้สึกว่ายังไม่กดดันตัวเองมากแบบยังไม่อยากกดตัวเองขนาดว่าให้รู้สึกว่ามันไม่ดีแต่ผมรู้สึกว่าเราคนแรกแล้วก็เต็มที่มากครับกับโชว์นี้ถึงมันจะผิดพลาดต่างๆอะไรก็ the show must go on เลยแล้วครับคือเหมือนผมเป็นคนแรกด้วยแล้วก็กดดันตัวเองเกินไปเหมือนว่ากลัวหลายๆคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวคำนั้นมากกว่า3 ปี 2 เดือนแต่รู้สึกว่าพอลงมาแล้วโชว์ให้ทุกคนเห็นแล้วคนบอกว่าโอเคแล้วก็โอเคสบายใจแล้วถ้าเพื่อนๆบอกว่าภาพรวมมันดีก็โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเชิญน้องคินได้เลยค่ะ คินเป็นหนึ่งคนที่ผมรู้จักมาสักระยะหนึ่งเลยครับเริ่มจากน้องเป็นศิลปินในค่ายมาซึ่งเป็นเครือของ Love East ด้วยเช่นกันก็เลยเป็นค่ายเพื่อนบ้านกันจากวันนั้นที่ผมเจอคินมาจนถึงวันที่แบบน้องอยากจะมาเข้าร่วมรายการด้วยอ่ะก็รู้สึกว่าน้องพัฒนาไปเรื่องการร้องเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่คาดคิดเลยเพราะว่ารายการนี้พอมันเป็นการเฟ้นหาบอยแบนด์เรายังไม่เคยเห็นเขาเต้นเคยได้ยินแค่มาว่าเขาไปเรียนเต้นมาเหมือนแบบอยากเพิ่มสกิลให้ตัวเองอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเต้นได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับสวัสดีครับคินครับผมระยะเวลาในการเทรน1 เดือนครับก็ทำเป็นศิลปินอยู่ครับจะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนคู่สักทีทำหน้าที่เป็นศิลปินเป็นอาชีพเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงที่เรียนมหาลัยแล้วก็เหมือนก็ได้มีปล่อยเพลงเป็นซิงเกิลของตัวเองหรืออะไรอย่างงี้พอมาถึงจุดนึงก็พอมันเหมือนเราได้ทำในสิ่งเดิมๆเราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสอย่างอื่นที่มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราก็เลยแบบอยากจะลองดูอยากลองมาทำตรงนี้บ้างแล้วคราวนี้พอดีมีโอกาสที่จะได้มาทำตรงนี้พอดีก็เลยแบบตอบรับโอเคมาเลยครับไม่ใช่เพราะฉันเองอยากมีคนสบตา
อิจฉาใครที่เขารักกันรักแล้วทำไมไม่ค่อยเป็นตัวเองแบบนั้นจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปเหมือนว่าเธอนั้นทำบางอย่างกับหัวใจทำให้ฉันต้องกลายมาเป็นแบบนี้ได้มาเห็นบางอย่างที่ไม่เคยเห็นและได้รู้สึกแบบที่ไม่เคยเป็นเพราะเธอคนนี้ไม่ได้ครั้งรักแต่ฉันว่าฉันคลั่งไคล้เธอเชื่อไหมนี่เป็นอะไรที่ฉันไม่เคยพบเจอเรื่องที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้เข้าใจ Because of you ไม่ได้ครั้งรักเป็นแบบนี้เพราะเธอคนเดียวรู้ไหมให้เป็นตัวเองก็ยังไม่ว่าแต่ฉันไม่ได้ครั้งรักในครั้งเธอฉันนั้นยังไม่เคยได้เข้าใจ Because of you ไม่ได้ครั้งรักเป็นแบบนี้เพราะเธอคนเดียวรู้ไหมให้เป็นตัวเองก็ยังไม่ว่าแต่ฉันไม่ได้ครั้งรักแต่ครั้งเธอขอบคุณครับ ครับคีนที่อยากน่าจะต้องให้ระวังเพิ่มนะครับคือคำควบกล้ำเนาะคลั่งรักเนาะแล้วก็รอเรือรอลิงมันสลับกันเยอะเหมือนกันนะครับก็น่าจะรู้สึกว่าอยากให้ทำความเข้าใจกับกรูฟของเพลงที่เราจะร้องมากกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยโดยเฉพาะมันเห็นชัดท่อนที่เราแอดลิบเนาะอันนั้นเห็นเลยว่ามันไม่ค่อยตรงกรูฟมันจะเห็นชัดนิดนึงเนาะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ จริงๆก็เป็นเรื่องเดียวกันแหละมันก็คือเรื่องสัดส่วนการร้องแต่ว่าที่ต้องย้ำเรื่องนี้อีกรอบนึงเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเพลงนี้ครับวิธีการร้องที่ทำให้กรูฟมันชัดเจนมันจะทำให้เพลงมันดูเป็นสไตล์นี้มากขึ้นแอดลิบจริงๆพี่รู้สึกว่ามันเลยป้ายเราเลยป้ายปะเพราะว่าจริงๆแล้วโน้ตมันน่าจะไม่ได้จบแค่ตัวแบบมันไม่ได้จบเลยไปขนาดนั้นนะมันต้องจบตัวนึงก่อน I'm crazy crazy for you ทีนี้พอเราขยับสูงขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้โน้ตมันเลยป้ายครับแล้วมันก็เลยฟังแล้วมันก็แบบตกใจผวาขึ้นมานิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ถ้าเกิดสมมติมันต้องเป็นท่อนไฮโน้ตอะไรเงี้ยอาจจะต้องตั้งสตินิดนึงอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับใจเย็นแล้วก็เช่นเดียวกันครับคือพอเพลงมันมีความกรูฟประมาณนี้เนาะก็คาดหวังอยากจะเห็นให้เราขยับไปตามเพลงทีนี้พอเป็นพี่คินเดินไปเดินมาเฉยๆมันเลยไม่ได้เห็นมิติอื่นๆของโชว์นี้แล้วกันนะครับโชคดีครับขอบคุณครับ ระยะเวลาในการแบบกว่าที่ผมจะมาเตรียมก็สักประมาณเดือนหนึ่งมันค่อนข้างที่จะสั้นสำหรับผมมากผมก็เลยรู้สึกว่ามันยิ่งต้อง work hard แบบหนักมากๆทั้งเรื่องร่างกายตัวเองพวกเรื่อง core body ที่มันต้องใช้บ่อยๆในการเต้นหรือว่าการจัดระเบียบองค์ประกอบร่างกายอาจจะต้องแบบให้มันหนักมากขึ้นฝึกเพิ่มมากขึ้นกว่าเพื่อนๆที่เขากำลังทำอยู่ด้วยเมลครับระยะเวลาการเทรน4 ปี 5 เดือนครับเดินมาส่งเธอแค่นี้
พยายามทำยังไงก็ได้ให้ร้องเสียงที่เป็นเสียงคลีนอยู่แล้วก็พอเข้าท่อนแรปอ่ะมันยังเป็นคนเดียวกัน คิดถึงกันบ้างนะถ้าหากว่าเธอว่างๆและรถไฟขบวนต่อไปถึงจะไม่มีผมไปนั่งข้าง คนต่อไปครับเมลครับเชิญครับ สวัสดีครับ เมลครับ ระยะเวลาการเทรน 4 ปี 5 เดือนครับ จริงๆเมลอะค่ะตั้งแต่เทรนมาเมลเป็นเด็กน่ารักมากเมลเป็นเด็กที่มีความตั้งใจมากๆเลยค่ะเป็นมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้น้องเป็นคนที่ใช้ความพยายามเข้าสู้กับทุกอย่างมากๆก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนที่เราเห็นมาตลอด4 ปี 5 เดือนที่ผ่านมาเหมือนกันว่าเวลาน้องมีเสน่ห์เวลาน้องเพอร์ฟอร์แมนซ์อะมันน่าดูแค่ไหนค่ะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้รักมันหรือไม่ได้มีแพชชั่นกับมันขนาดนั้นรู้สึกว่า4 ปี 5 เดือนมันน่าจะเป็นระยะเวลาที่มันโหดมากถ้าเป็นคนอื่นอาจจะถอยไปแล้วแต่กับเมลไม่ใช่กับเมลมันกลายเป็นยิ่งนานมันยิ่งแปลว่าเขาได้ถูกฝึกฝนมาอย่างดีผมเลยรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่สุกงอมของเมล ผมคิดว่าผมก็ยังอยากลองทำสิ่งนี้อยู่ครับเพราะว่าผมทุ่มแรงกายแรงใจไปเยอะมากครับกับสิ่งนี้แล้วก็ระยะเวลาตรงนี้ผมจะเต็มที่ให้ได้มากที่สุดแบบจะใส่มัดสุดท้ายแหละเดินมาส่งเธอแค่นี้ให้เธอไปดีกับทางของเธอขอให้ได้พบได้เจอกับคนที่ดีคนที่ไม่ทำเธอเสียใจเดินมาส่งเธอแค่นี้ให้เธอโชคดีต่อจากนี้ไปต้องจำเอาไว้แม้เรานั้นมากันตั้งไกลแต่สุดท้ายได้แค่ส่งเธอ มันน่าเสียดายตรงไหนรู้ไหมตรงที่ความรู้สึกต่างๆของเรานั้นมันยังไม่เคยคงที่ขอโทษที่ตัดสินใจทั้งหมดไปด้วยอารมณ์บีบฉันเลยต้องยอมรับความเจ็บปวดที่หวนมาเหมือนกับคมมีดเวลามันผ่านไปฉันก็คงขอเธอไม่ได้และในวันนี้ฉันคงต้องไปฉันคงจะสอนเธอไม่ได้ฉันนั้นโคตรเสียใจที่ฉันถนอมเธอไม่ได้สุดท้ายเรารักเธอมากแค่ไหนก็เป็นเจ้าของเธอไม่ได้ฉันนั้นโคตรอยากหอมแต่ก็ยังหอมเธอไม่ได้ฉันถอดทุกอย่างออกไปจากหัวแต่ฉันกับถอนเธอไม่ได้ฉันตอบสนองเธอไม่ได้ฉันถอดสมองของเธอไม่ได้ทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเธอฉันยังหยุดหลอนมันไม่ได้ฉันเลยมานั่งเครียดแล้วก็มาจากไฟล์เพลงและหากวันไหนฉันลืมเธอได้วันนั้นฉันจะไปเองใครจะเชื่อว่าเราทั้งสองนั้นจะสลับไปเวความรักของเราที่ไม่เคยคิดแล้วมันกระดิบซะยิ่งกว่าครับ Friday yeah ได้แค่นี้ให้เธอไปดีกับทางของเธอขอให้ได้พบได้เจอกับคนที่ดีคนที่ไม่ทำเธอเสียใจโยคิดถึงกันบ้างนะถ้าหากว่าเธอว่างๆและรถไฟขบวนต่อไปถึงจะไม่มีผมไปนั่งข้างขอให้โชคดีให้เธอได้เดินไปข้างหน้าปล่อยฉันเอาไว้ตรงนี้นี่แหละตอนนี้ฉันมันคุ้มข้างบ้าเราเคยรักกันมากแค่ไหนอยากให้เธอจบจำไว้ผมอยากกอดลาเป็นครั้งสุดท้ายไม่รู้ว่ามันจะทันไหมอะไรที่มันไม่ดีเธอแค่อย่าลืมและวางไว้บทเพลงนี้ขอมอบให้เธอไม่รู้ว่าเธอจะฟังไหมสวัสดีครับเมล สวัสดีครับ ครับก็ก่อนอื่นพูดถึงโทนเสียงก่อนเลยพี่รู้สึกว่าเมลเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์ในโทนเสียงคนหนึ่งเลยในส่วนของเพลงเนี่ยครับมันจะมี2ส่วนหลักๆก็คือในส่วนของท่อนที่มันเป็นร้องคลีนเนาะแล้วก็ในส่วนของเป็นแรปมันค่อนข้างต่างกันชัดเจนมากๆเลยพยายามทำยังไงก็ได้ให้ในขณะที่เราร้องเสียงที่เป็นเสียงคลีนอยู่แล้วก็พอเข้าท่อนแรปอ่ะมันยังเป็นคนเดียวกันใน attitude เดียวกันแต่เพียงแต่ว่าเราร้องคนละเทคนิคตอนนี้มันเหมือนเราแยกออกมาเป็น2คนเลย
มันเลยทำให้เหมือนจะเข้าใจตัวเรา แต่ก็ยังไม่หมดทุกแง่มุมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ลองกลับไปคิดดูแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการเป็นศิลปินนะครับ สวัสดีครับ เราเทรนมา4 ปีกับ5 เดือนใช่ไหมครับพี่เชื่อว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ปกติคนที่เทรนเยอะเวลาเทสหรือเวลาสอบค่อนข้างจะคิดมากเพราะว่าเราค่อนข้างมีวิชาเยอะแล้วก็บางทีเราสับสนว่าสิ่งที่เราเรียนมานานกับสิ่งที่เราเพิ่งเรียนหรือว่าสิ่งที่เราควรทำอะไรกับมันดี เรายังมีความกังวลอยู่สูงมากที่เก็บไว้ไม่ได้แล้วคนดูรู้สึกตอนร้องแล้วก็ตอนเริ่มเพลงโชคดีที่เพลงนี้เป็นเพลงที่มีไดนามิกหลังจากร้องแล้วไปแรปช่วยแล้วกลับมาร้องแล้วไปแรปใหม่เหมือนเรามั่นใจกับท่อนแรปตัวเองมากใช่ไหมครับเพราะว่าเสียงเราการ delivery เรามันเปลี่ยนไปเลยแรปชัดเราสื่อสารให้คนฟังรู้เรื่องแล้วก็เขารู้ว่าอยากรับอะไรแล้วก็รู้สึกไปกับมันอาจจะเพิ่มนี่นั่นได้นิดหน่อยแต่เข้าใจได้มันคือแบบเราตื่นเต้นอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับผมพูดตรงๆก็ผมกดความกังวลกับความตื่นเต้นของตัวเองไว้ไม่ไหวจริงๆครับคำว่า4 ปี 5 เดือนมันก็ค่อนข้างกดดันกับผมมากๆเลยครับเพราะว่ามันนานมากครับผมก็แบบชอบคิดว่าทุกคนก็ต้องคาดหวังว่าเมลต้องเก่งแล้วนะอะไรเงี้ยครับผมก็ยังทำพลาดอยู่ครับยังกดความกังวลของตัวเองไม่ค่อยได้ดังดาวบนฟ้ากำลังจะแตกสลายหายไปเหมือนกับความรักที่เธอให้ฉัน เป็นโชว์แรกตั้งแต่วันนี้ที่ได้ฟังแล้วรู้สึกขนลุกครับ พี่เห็นด้วยทุกอย่างนะครับ จริงๆพี่คิดว่าเราน่าจะเต้นได้เยอะได้แรงกว่านี้คือถ้ามันทำให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นพี่ว่ามันจะสามารถทำให้โชว์มันทั้งดูสมูทด้วยแล้วก็ฟังลื่นหูด้วยดีนะครับแต่มันไม่ใช่ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหมฟังไว้คือสิ่งที่ดีแต่อยากให้ใช้หัวใจให้มากกว่านี้ครับผมแล้วก็ใช้สมองให้น้อยลงครับขอขอบคุณ Britannia บ้านสไตล์อังกฤษ40 โครงการพร้อมอยู่โทฟุซังนมถั่วเหลืองโทฟุซังอร่อยทุกวัน Sleep to Sleep ชุดนอนได้นอนสบายไม่ต้องใส่บรา Lingerie Pop มากกว่าทุกเทรนด์ป๊อปแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าในรายการ Two Houses 2 บ้าน 1 ฝัน